and up next from Japan.แบบนี้มันสวยดีญี่ปุ่นอ่ะ
ลังการ ยิ่งใหญ่และอลังการมากๆค่ะ ผมไม่ยอมเดินอาจารย์เลย